วัสดีค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนของเราได้ทำกิจกรรมผ้าป่าข้าวเปลือกสามัคคีเพื่อการศึกษาค่ะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปรับชม